เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าตื่นเต้นสุดๆกันเลยเราจะมาแกะรอยเบื้องหลังการทดสอบระบบการเงินแบบกระจายศูนย์หรือ DeFi ผ่านข้อมูลล่าสุดของเครือข่ายระดับโลกกันเลยเรื่องราวทั้งหมดนี้คือการเรียนรู้จากข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงล้วนๆเป็นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อเป้าหมายเดียวนั่นก็คือการสร้างระบบนิเวศดิจิทัลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างแท้จริง ทีนี้ลองนึกภาพตามดูนะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเทคโนโลยีที่ทุกคนตั้งตารอคอยกลับกลายเป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อนสุดๆตอนเปิดตัว แน่นอนไม่ว่าระบบหลังบ้านจะล้ำหน้าแค่ไหน แต่ถ้าประสบการณ์การใช้งานหรือ UX มันทำให้คนงง การทดสอบระบบก็อาจจะสะดุดเอาได้ง่ายๆเลย และนี่แหละคือบทเรียนสำคัญที่พบในช่วงแรก ซึ่งกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้ สำหรับเส้นทางที่เราจะไปสำรวจกันมีอยู่ 5 ส่วนหลักๆ เริ่มตั้งแต่การเปิดตัว Testnet ครั้งแรก ปัญหาคนหายระหว่างทาง การแก้เกมด้วยโทเค็น SLICE วิธีการเข้าร่วมแบบใหม่ และปิดท้ายด้วยภาพใหญ่ว่าโทเค็นในระบบนิเวศนี้สร้างมาเพื่ออะไรกันแน่ ไปลุยกันเลย มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กับการเปิดตัว Testnet ครั้งแรก ถ้าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ช่วงวัน Pi Day ปี 2026 เราจะเห็นภาพข้อมูลจริงจากการทดสอบโทเค็น IRRA ที่น่าสนใจมากๆ ลองดูตัวเลขพวกนี้สิ น่าตกใจเรื่องเลยนะ มีผู้บุกเบิกกว่า 478,000 คนนำโทเค็นมาสเต็กรวมกันสูงปรี๊ดถึง 36.05 ล้านเทสพายแต่พอถึงขั้นตอนที่ต้องคอมมิตจริงๆ ตัวเลขกลับดิ่งลงมาเหลือแค่ 14.72 ล้าน และเมื่อนำไปใช้งานหรือแอพพลายจริงๆ ก็เหลือเพียง 11.71 ล้านเท่านั้น ช่องว่างมหาศาลที่หายไปตรงนี้แหละ คือขุมทรัพย์ข้อมูลเชิงลึกที่ทรงพลังสุดๆ แล้วทำไมคนถึงหายไปเยอะขนาดนั้นล่ะ ประเด็นคือตัวเลขที่ร่วงลงไปกว่า 60% เนี่ยไม่ใช่เพราะคนหมดความสนใจนะ แต่เป็นเพราะความยุ่งยากในการใช้งานล้วนๆ การที่ระบบตอนแรกจับแยกขั้นตอนสเต็กกับคอมมิตออกจากกันทำให้หลายคนทำแค่สเต็กแล้วก็ไปต่อไม่ถูก หรือสับสนกับตัวเลข พอมีความซับซ้อนมีจุดที่ต้องให้ผู้ใช้ตัดสินใจเยอะเกินไป การจะจัดสรรโทเค็นก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าปวดหัวโดยไม่จำเป็นไปเลยเข้าสู่ส่วนที่2เมื่อรู้ปัญหาแล้วทีมนักพัฒนาก็ไม่รอช้าพวกเขานำข้อมูลพฤติกรรมสุดล้ำค่านี้มาเป็นโจทย์หลักในการยกเครื่องประสบการณ์การใช้งานใหม่ทั้งหมดเลยนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนมากจากเดิมที่ต้องเปิดหน้าจอแยกกันวุ่นวายกับการกรอกตัวเลขเองจนงงไปหมดระบบใหม่จัดการรวบตึงทุกอย่างมาไว้ในหน้าจอเดียวโดยพุ่งเป้าไปที่สิ่งเดียวที่ต้องสนใจคือจำนวนที่ต้องการคอมมิตพอกรอกตัวเลขปั๊บระบบก็จะคำนวณส่วนที่เหลือให้แบบอัตโนมัติทันทีเป็นการแก้ปัญหาความยุ่งยากลงไปได้แบบตรงจุดสุดๆแล้วคำว่า stake ในระบบเดิมก็ถูกแทนที่ด้วยแนวคิดใหม่ที่เรียกว่า fair access hold หรือการพักเหรียญเพื่อความเท่าเทียมตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้หนาๆเลยนะว่านี่ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมหรือการหักเงินไปฟรีๆแต่เป็นมาตรการป้องกันชั่วคราวยิ่งอยากคอมมิตมากจำนวนที่ถูกโฮก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนกลไกนี้สร้างมาเพื่อสกัดกั้นบรรดาวานหรือผู้เล่นรายใหญ่ไม่ให้มาวาดพื้นที่จนรายย่อยหมดโอกาสและที่สำคัญที่สุดโทเค็นที่ถูกพักไว้จะถูกโอนคืนกลับมาให้ทั้งหมดในภายหลังแน่นอนอีกเรื่องที่เจ๋งมากก็คือการบอกลาความผันผวนรูปแบบการคำนวณแบบเดิมที่อิงตามพฤติกรรมกลุ่มแบบไดนามิกซึ่งเดาทางยากมากถูกเปลี่ยนมาใช้เป็นเส้นกราฟที่แน่นอนและคาดเดาได้เพราะอัตราส่วนต่างๆมันชัดเจนไม่ต้องมานั่งเดาระบบก็โปร่งใสขึ้นและทุกคนก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเยอะทีนี้มาถึงส่วนที่3กันกับการเปิดตัวโทเค็น SLIC เพื่อนำกลไกใหม่เอี่ยมที่เราเพิ่งคุยกันไปมาทดสอบในสภาพแวดล้อมจริงลองเปรียบเทียบดูนะโทเค็น IRAA ก่อนหน้านี้เป็นแค่แอปพลิเคชันทดลองที่มีขั้นตอนซับซ้อนแต่พระเอกของเราอย่าง Slice เนี่ยน่าสนใจกว่าเยอะเพราะมันถูกเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชันที่มีอยู่จริงอย่าง Slice of Pi ซึ่งใช้งานร่วมกับเครือข่ายโฆษณา Pi Ad Networkการได้เชื่อมกับแอคจริงแบบนี้ทำให้เราได้ข้อมูลพฤติกรรมและการมีส่วนร่วมของจริงไม่ใช่แค่ตัวเลขจากการจำลองข้อมูลนี้บอกเลยว่าล้ำค่ามากสำหรับการพัฒนาระบบหลักในระยะยาวสำหรับช่วงเวลาสำคัญของการทดสอบนี้ทุกคนต้องมาร์กปฏิทินได้เลยกำหนดเปิดให้เข้าร่วมจะมีไปจนถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2026 หรือช่วงวัน Pi Today นั่นเองถือเป็นโค้งสำคัญในการเก็บฟีดแบ็กจากระบบใหม่นี้เลยล่ะมาถึงส่วนที่ 4 กันแล้วเชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าการเข้าร่วมแบบใหม่นี้หน้าตาเป็นยังไงมาดูคำแนะนำแบบ step by step กันรับรองว่าง่ายขึ้นเยอะทุกอย่างถูกย่อลงมาเหลือแค่ 5 ขั้นตอนง่ายๆเริ่มจากเปิดแอป Pi Browser เข้าไปดูรายละเอียดโปรเจกต์จากนั้นแค่เลือกจำนวนที่ต้องการ commit แล้วปล่อยให้ระบบคำนวณส่วนที่เหลือให้อัตโนมัติ
กดยืนยันปุ๊บแล้วก็เข้าไปสนุกกับแอป Slice of Pie ได้เลย เห็นไหมว่าระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยล้างบางความยุ่งยากในการกรอกข้อมูลแบบเก่าๆไปได้หมดจดจริงๆและเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นแทนที่จะใช้คำชวนงงอย่างส่วนลดราคาโทเค็นระบบใหม่เลือกสื่อสารตรงๆไปเลยว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมกับแอปจะทำให้ได้รับผลตอบแทนกลับมาเป็นโบนัสแบบเปอร์เซ็นต์จากจำนวนโทเค็นที่ได้รับซึ่งมันทั้งชัดเจนและดึงดูดใจได้ดีกว่ามากเลยทีเดียวเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วเราทำเทสเน็ตที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรวิสัยทัศน์ที่แท้จริงของเครือข่ายแบบกระจายศูนย์นี้คืออะไรกันแน่มีประโยคนี้แหละที่อธิบายหัวใจสำคัญได้ดีสุดๆโทเค็นในระบบนิเวศถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มผู้ใช้งานและการสร้างประโยชน์จากผลิตภัณฑ์มากกว่าที่จะเป็นแค่เครื่องมือระดมทุนปรัชญานี้แหละที่ฉีกกรอบเดิมๆแทนที่จะสร้างโทเค็นมาเพื่อปั่นราคาหรือเก็งกำไรเหมือนที่เห็นกันบ่อยๆเครือข่ายนี้กลับโฟกัสไปที่การขยายฐานผู้ใช้และสร้าง use case การใช้งานจริงนี่คือจุดยืนที่แตกต่างอย่างชัดเจนถ้าเจาะลึกลงไปในกลไกเราจะเห็นเลยว่ารายได้ทั้งหมดจากการเปิดตัวโทเค็นจะไม่เข้ากระเป๋าผู้สร้างโปรเจกต์แบบดื้อๆนะแต่เม็ดเงินเหล่านี้จะถูกอัดฉีดเข้าสู่ liquidity pool หรือแหล่งสภาพคล่องโดยตรงซึ่งนี่คือการวางรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆให้กับตลาดซื้อขายแบบกระจายศูนย์หรือ DEX และเป้าหมายสูงสุดก็คือการดึงดูดผู้ใช้ตัวจริงที่ผ่านการยืนยันตัวตนให้เข้ามาใช้งานและสร้างมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์จริงๆไม่ใช่แค่นักเก็งกำไรฉาบฉวยก่อนจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ทุกคนลองไปคิดต่อเล่นๆนะถ้าในอนาคตโลกคริปโตและเศรษฐกิจแบบกระจายศูนย์เปลี่ยนเข็มทิศจากการเก็งกำไรมาการให้คุณค่ากับการใช้งานจริงโทเค็นที่ขับเคลื่อนด้วยประโยชน์ใช้สอยเหล่านี้จะเข้ามาพลิกโฉมหน้าเศรษฐกิจดิจิทัลของเราไปไกลแค่ไหนบทเรียนจากการทดสอบที่เราเห็นกันในวันนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของคำตอบที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้นะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วยหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PieBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ